นิชาห่วงโตโน่เสี่ยงว่ายน้ำข้ามทะเลสุราษฎร์สมุย80กิโลเมตรแต่รู้ถึงห้ามไปก็ไม่ฟังค่ะทำเอาน้องสาวคนสนิทอย่างนิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวณิชออกปากเป็นห่วงหลังทราบว่าพี่ชายคนสนิทอย่างโตโน่พาคินเตรียมทุ่มทั้งตัวไปว่ายน้ำข้ามทะเลเป็นระยะทางกว่า80กิโลเมตรเพื่อรับเงินบริจาคซื้ออุปกรณ์การแพทย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเลโดยตั้งเป้าได้ยอดบริจาคกว่า50ล้านบาทงานนี้นิชาถึงกับบอกเป็นห่วงแต่ห้ามไม่ได้คนอย่างพี่โน่ถ้าตั้งใจทำอะไรคงไม่มีใครห้ามเขาได้อยู่แล้วก็ตกใจพร้อมกับจัดสนับสนุนเต็มที่ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนที่ไม่เคยว่ายน้ำมาก่อนเรารู้ว่าเขาซ้อมแต่ยังไม่ได้เห็นเยอะว่าเขาเป็นแบบไหนขั้นไหนแล้วแต่รู้ว่าเขาว่างก็คือไปฝึกซ้อมเสี่ยงมากค่ะแต่ว่าเขามีทีมทั้งทีมแพทย์ทีมครูฝึกมีคนที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดคอยศึกษาถ้าทำแบบไหนจะปลอดภัยที่สุดจากนั้นก็ไว้ใจทีมงานของพี่เขาทุกคนก็เป็นห่วงแหละค่ะก็เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรจริงๆเขาเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วเป็นคนพลังเยอะมากเลยไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องพลังแต่ว่าที่ว่ายน้ำก็ไม่ใช่แค่ว่ายอย่างเดียวจะว่ายอย่างไรให้กล้ามเนื้อเราปลอดภัย